กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับซีซอยชาแนลครับก็จะคุยไปเรื่อยเปื่อยระหว่างต่อโมไปพลางอันนี้ก็ผมก็คิดว่าคราวนี้จะต่อเป็นอ่าเป็นเพลกมารีนวิดเฮฟวี่เวพอนน่าจะต่อคนนี้ก็ก็จะพูดไปเรื่อยๆครับแล้วก็ต่อโมไปเรื่อยไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะก็พูดคุยสบายๆก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงยังไม่แผ่วเลยครับช่วงนี้แล้วว่าเรื่องของประเด็นคาสโตดิสตัวเมียเห็นนะแค่พูดก็นะหลายคนก็รู้สึกเฉยๆหลายคนก็เอือมละอาคนโมโหก็เยอะอุ้ยหลายคนไม่อินไม่เอาด้วยหรืออะไรอย่างนี้แล้วมันเรื่องของเรื่องก็คิดว่าก็ไม่น่าจะดีกับ วงการวอลเกมเมอร์ถ้าเสียเท่าไหร่ไม่เกี่ยวกับไม่ค่อยดีกับตัววอลเมอร์อยู่แล้วผมก็จะส่วนตัวผมก็เพิ่งมาสนใจ Warhammer ได้ถือว่าไม่นานเท่าไหร่ครับแค่หลังจากช่วงที่ระบาดช่วงนั้นแล้วก็เพิ่งได้เริ่มสนใจ Warhammer จากที่มีเวลาว่างขึ้นมาหน่อยก็จะพูดในฐานะอาจจะยังไม่ถึงขั้นคอแฟนแค่ถือว่าเป็นผู้ที่ enjoyer แล้วก็ invest กับโมเดล ซึ่งบอกตามตรงว่าไม่ไม่ไม่ใช่ผมเลย ไม่หมูนะเลดจะเล่น Warhammer ได้นี่ผมว่าก็คือก็ประกอบคอมดีๆได้นะเท่าที่ทุกคนรู้กันโอเคกลับเข้าเรื่อง Warhammer กลับเข้าเรื่อง Female Custodes ก็ Female Custodes นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะตั้งแต่เมษา2024แล้วมั้งประเด็นของที่มีการ announcement เกี่ยวกับ Female Custodes ใช่ไหมทุกคนก็ฮะทุกคนก็ WTF เพราะว่าอยู่ๆก็จะบิดรอไปมาบิดใช่ไหมบิดเนื้อหาบิดเนื้อเรื่องขึ้นมาซะงั้นเพื่อใช่ไหมโดนก็ตรงเพื่ออะไรบิดไปเพื่ออะไรโอ้ยระหว่างคุยไปพังนี่ต่อมูไม่ได้สมาธิเหมือนกันนะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยอ้าวล่วงเนี่ยแบ็คแพ็คฟีมิลคัสตูดิสเหรอเอาเอาเรื่องโมก่อนไหมผมว่า แค่หน้าตาหมอก็คุณก็คลิ้นแล้วบอกว่าใช่ป่ะพูดเองก็ขำไปเลยแค่หน้าตาหมอก็คลิ้นแล้วนะเว้ยแล้วอืมก็ต้องแล้วแต่ท่านที่สนใจนะครับว่าคนเราชอบก็ชอบเพราะรออะไรอย่างนี้แต่ว่าถามประเด็นก็คือมัน necessary ไหมใช่ไหมจำเป็นไหมเพื่ออะไรแล้วการเปลี่ยนเนื้อเรื่องการปรับรายละเอียดปรับเนื้อหามันมีความสำคัญอะไรทำไมทางเจ้าข่ายก็ถึงอยากจะเปลี่ยนขนาดนั้นเท่าที่เช็คดูแล้วก็ที่ทางผู้ใหญ่ที่เป็นพวกแฟนรุ่นพ่อรุ่นพี่ที่พูดกันนะก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าทางอะไร
พวกบริษัทมอนิสเตอร์ไลท์ที่พวกฉายอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นของไม่รู้ดิพลายปะก็อยากจะก็เรียกอะไรทางนั้นเขารีเควสมาให้ ปรับอะไรให้เข้ากับความวุ่งของความคาดหมายทางเป้าหมายบางอย่างใช่ไหมก็ประเด็นก็คือทำแล้วมันดีขึ้นไหมใช่ไหมเหมือนอยากจะให้มี SM ตัวเมียมันตั้งนานแล้วมั้งถ้าหากฟังผ่านหูมาซึ่งคือตามเนื้อเรื่องมันแน่นอนว่ามัน unnecessary มันไม่ได้จำเป็นหรือว่าต้องมีใช่ไหมมันไม่ได้ need แล้วไปมามันก็คลิ้นอ่ะมันดูคืออย่างที่ถ้าหากสัมผัสชินกับหน้าตาโมของซิลเลเดลบาก็ ถ้าเป็นโมโดยเฉพาะโมนาอ่าผู้หญิงนะแม่งโอ้อืมทุกคนก็ใช่ไหมอุ้ยบิวแค่เห็นหน้าตัวละครแล้วโอ้คงไม่ต้องยกรูปมาให้ดูมั้งทุกคนก็โอ้ไม่ไหวไม่ไหวพวกนายในพวกนายเป็นปฏิปักษ์กับบิวตี้ขนาดนี้ครับอะไรที่มันแบบให้มันมีความแบบเป็นความงามความอะไรอย่างนี้แต่งหน้าซะหน่อยก็ไม่ได้เลยเหรอใช่ไหมก็ต้องถามที่จุดประสงค์แล้วกันก็จากทางบริษัทเนี่ยเขาต้องการจะใส่อะไรมาก็เราก็เห็นกันอยู่ตั้งแต่ผลงานผลงานสื่อผลงานมีเดียตั้งแต่ทั้งฮอลลีวูดทั้งอะไรมาตั้งแต่ช่วงอะไรตั้งแต่ช่วงปีตั้งแต่ไหนวะน่าจะช่วงตั้งแต่2014-15มาเลยแล้วมั้งใช่ไหมที่ตั้งแต่วัยรุ่นยันแก่มันยังก็เริ่มรู้สึกถึงความแหม่งๆแปลกๆของวงการบันเทิงขึ้นมาหลายคนก็ไม่กล้าพูดหลายคนอะไรอย่างนี้แต่ผมก็ในฐานะที่แบบอย่างน้อยก็อัดคลิปมาพูดบ้างมีเวลาว่างขึ้นก็ขอพูดบ้างแล้วกันอะไรอย่างนี้เพื่อนๆมีอะไรก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันครับผมก็ยังไม่ชินกับโม GW เท่าไหร่มันก็โอ้ประกอบก็ยังมึนๆอยู่แต่ก็โดยส่วนตัวผมก็ชอบเดดการ์ดครับก็สนใจทีแรกชอบอะไรที่แบบเป็นพวกเคียวๆนี่แหละก็แล้วพอเวลามาจริงๆก็มองในคอนก็แล้วก็ทีแรกมองในคอนกับนิดแต่ไปมาก็เด็ดการ์ดแล้วกัน เพราะว่ามันไม่รู้มันถูกโฉลกแปลกๆก็เลยเลือกเล่นเดดการ์ดมาแล้วก็เก็บเดดการ์ดมาเรื่อยๆครับส่วนใหญ่ก็จะเก็บของพวกนี้แหละตัดทีเนี่ยปิวเลยนะชิ้นบินเลยพวกชิ้นเดี๋ยวค่อยขูดทีหลังเลยก็ได้นี่ก็ได้ส่วนหน้าอกใช่ไหมโอเคเนียบก็ยังงงกับทาง GW อยู่ดีแล้วก็เห็นไหมที่
ตรงที่กดไลค์ในตั้งแต่ช่วงที่เขาเรียกอะไรตั้งแต่ช่วงเขาเรียกอะไรเหมือนพรีวิวใช่ไหมรีวิวตั้งแต่ต้นปีมาก็ มันมีแต่คนหยือแล้วก็ดูในปริมาตรไลค์กับดิสไลค์ก็เห็นอยู่ว่าโอ้โหโคตรอ่ะมันเห็นชัดเจนว่าคือปริมาตรคนไม่เอาด้วยเยอะแล้วก็แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่ามันก็เหมือนกับทางจีบิวก็ยังให้คนมาเหมือนไม่รู้ว่าใช่แฟนจริงหรือเปล่าใช่ไหมบางทียังให้แบบในทางพวกให้พวกคอมเมนเตเตอร์พวกjournalist อะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูไม่น่าจะใช่แฟนจริงๆหรือเปล่าเหมือนรุ่นพ่อรุ่นอะไรอย่างงี้ก็ไม่น่าใช่หรือผู้ชมกลุ่มใหม่อะไรอย่างงี้แต่ผมก็ไม่ได้เห็นว่าคือเขาบอกว่าการให้มีไอ้ เฟมโตดิสมาเนี่ยฟีเมลคัสโตดิสออกมาเนี่ยออกมาก็คือก็ไม่เห็นจะช่วยบูสต์ความให้คนอยากเล่นมากขึ้นเลยอะไรอย่างนี้หรือคนสนใจใช่ป่ะล่ะเพราะว่าแล้วก็อะไรอ่ะคือวอร์แฮมเมอร์มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นของเล่นที่คนทั่วไปจะเล่นอยู่แล้วเนาะไม่ถึงขั้นแบบบ้านๆจะเล่นกันหมดได้อะไรอย่างนี้ต้องมีความเขาเรียกอะไรพิถีพิถันพอควรเลยโอ้โหต้องใส่ใจเยอะพอควรเหมือนกันซึ่งโอ้ก็นะแล้วก็คือต้องอาศัยความเขาเรียกอะไรความอินดี้เยอะพอสมควรเหมือนกันในการเล่นในการเล่นเล่นวอร์แฮมเมอร์เนี่ยโดยเบื้องต้นผมก็มาจากคนเล่นกันดั้มมาบ้างต่อส่วนใหญ่ก็ต่อดิบครับยังไม่ถึงขั้นทำสีอะไรแต่มีความสนใจแล้วก็ชอบมานานอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เป็นแฟนกันดั้มมาตั้งแต่เนิ่นๆเหมือนกันจำความได้ก็ชอบกันดั้มมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วตั้งแต่ตัวเท่าเมี่ยงแล้วมีอะไรก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับไม่ก็เรียกว่าอะไรไม่ก็เรียกอะไรไม่ดุ ไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่หยิ่งเราไปสบายครับไม่ได้แบบเป็นเจ้าพ่ออะไรที่ไหนไม่ได้แบบว่าเอ้ยมาคุยกับกูได้ไงไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็ช่วงนี้ก็เห็นอยู่ว่าอะไรนะเหมือนกับว่าเหมือนจงใจหรือเปล่าเห็นทางกับสายที่เขาพวกสายเล่นจริงจังพี่เขาพูดว่าตอนนี้ก็มันก็เมตาพอสมควรนะคัสโตเดสเนี่ยตอนเนี้ยแบบจงใจครับซึ่งก็ออกแบบกล่องมาก็ซากโดยส่วนก็ออกแบบกล่องมาดีนะกล่องแบบถ้าแบบถ้าจะเล่นอะซึ่งแบบจงใจหรือเปล่าเนี่ยเพื่อการนี้เนี่ยมันก็เห็นอยู่ว่าแบบจงใจเพื่อแบบให้มันมีความโดดเด่นเก่งเป็นพิเศษหรือเปล่าช่วงนี้ก็งงกันอยู่ Custodes จริง Custodes ไม่ค่อยถ้าเราโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยแอปพิลอยู่แล้วครับผมไม่ค่อยชอบเล่นหรือว่าไม่ค่อยชอบสายดูแบบเป็นเขาเรียกอะไรแบบ Custodes มันทองแบบหรือว่าแบบเป็นแบบดูเป็นแบบเป็นดูพิเศษดูเหนือชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรียกยังไงดีวะ
โดดเด่นนะเซอร์มันจะเป็นแบบโดดเด่นทหารรักษาวังอะไรอย่างเงี้ยก็จะหรูดูดีดูงามผมเล่นเดทการ์ดเนี่ย ใสอะไรนะเดทการ์ดนี่เขาเรียกว่าอะไรดิไอ้นี่วะเซอร์วะ ไม่เซอร์มันซกมกเลยวะ ครับก็นี่แหละ ซึ่งก็มันไม่ค่อย appeal กับผมอยู่แล้ว Custodes ซึ่งก็ไม่คิดจะเล่นหรือว่าจับอะไรเลย ไม่ดีในสายตาจริงมาแต่แรกด้วยจริงๆอะไรอย่างนี้ ก็ตั้งแต่ปี 2024 ที่เขา announcement มาเนาะแปลกดีมาก แล้วก็ใช่แล้วก็ทำช็อตอนิเมะไม่ใช่ช็อตมูฟวี่ออกมา ซึ่งเนาะ พูดแล้วก็นึกหน้าออกเลยโอ้โหโคตรคลิ้นอะโคตรคลิ้นเลยอะหรือจะว่าไงดีคลิ้นอะมันคลิ้นสุดๆเลยไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่อยคุยทีหลังก็ได้ให้มันมีต่อก่อนก็นั่นแหละฮะเอาล่วงจะหักไหมนี่จริงๆผมก็ต่อเพลกแชมเปี้ยนไว้อยู่แต่ว่ายังเลือกอาวุธไม่ได้รู้ใส่อาวุธอะไรดีแต่อาวุธที่ต้องเลือกมันเยอะมากเลยนะซึ่งรู้สึกเสียวๆไม่กล้าติดกาวweapon of choice มันเยอะมากสำหรับ female custodian เนี่ยผมก็รู้สึกแบบเดียวกันกับที่พวกแฟนๆรุ่นพี่รุ่นพ่อเขาบ่นกันมาแหละครับsame feeling same take เพราะว่าก็ต้องย้อนไปดูประวัติของ Warhammer นี่ก็จะก็รุ่นปู่แล้วมั้งก่อนพ่อแม่มาเจอกันอีกใช่ไหมแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าคือ Warhammer เนี่ยมันบอยมาทีเรียลอะแบบมันแบบมันของที่แบบพ่อเล่นกับลูกน้องเล่นกับพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมีทั้งเนิร์ดกินเกียนเนิร์ดเนิร์ด เนิร์ดแบบเนิร์ดหนักๆเล่นกันเยอะอะไรอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยเก่าก่อนแล้วเขาก็บอกว่าบริษัทเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนละมันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบที่เหมือนตั้งแต่ยุคบุกเบิกเนาะที่เขาคือ Warhammer เขาก็บอกว่ามันกว่าที่มันจะเป็นรูปเป็นร่างเกิดอะไรชัดเจนรอเลยให้มันชัดเจนขึ้นมาก็ต้องใช้สักเวลาสักระยะหนึ่งใช่ไหมฮะแต่มันก็แต่ที่ผ่านมาก็ใช่ไหมกว่าจะ40-50 ปีมานี้เขาก็ทำให้มันลงตัวแล้วมันโอเคของมันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วอยู่ๆก็มีเหล่าชาวที่บอกว่าเป็น new generation of fan พวกกลุ่มแฟนรุ่นใหม่อะไรอย่างนี้บอกว่าเราต้องเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องถามอีกทีนึงครับว่าเอ๊ะเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นไหมเปลี่ยนแล้วให้มันดีขึ้นไหมแล้วทีนี้ใช่ป่ะแล้วคือก็ต้องถามทางส่วนของการตลาดเขาแหละมั้งว่าแบบ แล้วมันดีขึ้นไหมพี่ ใช่ไหมแล้วก็
มันก็มีประเด็นที่เกี่ยวกับที่ทาง moderator บริษัท moderator ที่ Warhammer เขาอยากจะเอาไปลงเป็นอยู่ในพวกช่องฉายหรือว่าเป็นผลงานซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาอยากจะใส่นั่นใส่นี่ขึ้นไปให้มันแบบเหมือนเอาใจกลุ่มคนบางกลุ่มชาววงนะ ก็เอาเลยครับ คือก็ดูก็เท่าที่ดูหลายๆคนหัวร้อนก็เยอะประเด็นนี้แล้วก็คนที่เอ่อเฉยๆมันแบบไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยก็ผมก็เห็นแล้วก็คนที่แบบสาย competitive สายเล่นอย่างเดียวก็ก็ตามสภาพไปเรื่อยๆไม่ได้คิดมากแต่ว่านั่นแหละครับแล้วแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะมันก็บอยมาเทเรียลอะเนาะมันก็ไม่ได้แบบคือมันจะช่วยให้กลุ่มคน minority ชาววงทั้งหลายจะมาเล่นกับสายเนิร์ดเหรอจะมากันเหรอใช่ไหมมันช่วยบูสต์ให้ไหมล่ะก็แล้วแต่ครับมันอยู่ที่การตลาดของเขาจริงๆแหละว่าทางทีมทีมตลาดเขาจะตัดสินใจแต่ผมก็หลายคนก็สยอสยิมกรีกันไปพอสมควรดูดิตั้งนานเพิ่งได้แค่ผมยังไม่ได้เลือกหัวเลยนะเมื่อกี้มองอยู่ว่าจะเอาหัวไหนดีจึ๊งจึ๊งไม่ต้องเยอะจริงๆที่แรกว่าจะขูดไอ้นี่ก่อนแล้วเวลาไว้ประกอบแล้วค่อยขูดก็ได้กลัวประกอบผิดแล้วนี่ช่วงลำตัวไปก่อนค่อยตัดตะเข็บหลายๆคนก็เอือมกับประเด็นพวกนี้นะว่ามันไม่ได้จำเป็นนะใส่มาแล้วมันก็แต่ก็บางมุมผมก็แอบเข้าใจอยู่นะเพราะว่ามันต้องทำเขาเรียกอะไรต้องเขาเรียกอะไรออกแบบตามใจนักลงทุนเพราะมันก็เป็นเรื่องปากท้องแต่ก็แน่นอนครับเพราะว่าอะไรมันจะเป็นยังไงมันอยู่ที่ลูกค้ามันอยู่ที่พวกเราแล้วก็ตัดสินใจด้วยกระเป๋าตังค์เรานะหลังๆนี่ผมว่าก็จะซื้อหลักๆว่าที่ซื้อมาก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อต่อกันมานะครับแล้วก็ซื้อมือสองมีไม่กี่ตัวมีปริมาตรหนึ่งที่ซื้อจากช็อปโดยตรงจริงๆถ้าหากไม่มีคนส่งต่อมาผมก็ยังไม่เล่นเหมือนกันนะ Warhammer เพราะว่ามันโอ้โหใช่ไหมไม่ธรรมดามันต้องก็ไม่ธรรมดาจริงอะ Warhammer นะคือเมื่อให้ทุกคนเห็นเลทแล้วก็ทุกคนก็พอกันใช้ได้เหมือนกันนะแขนลำตัวแพ็คหลังแล้วก็หัวโอ้ยตามมือแขนอยู่นี่มีสองหัวเลยเอาหัวเขาข้างแล้วกันดูเป็นไอ้นี่ดิโอ้ยต้องใช้ฝีมือเหมือนกันนะตัดไม่ดีนี่แหว่งได้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหนี่ไงบินนี่แหละลงเข้ามาในขาตัดที่นี่บินเลยนะฮะแต่จริงๆถ้านั่งตัดดีๆกับโต๊ะก็ไม่บินแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากเหมือนกันนะประเด็น
Custodes เนี่ยทีแรกก็ที่คิดว่าเหมือนกระแสก็แผ่วเหมือนกับว่าเขาน่าจะไม่จริงจังแล้วมั้งตั้งแต่ช่วงที่ทำช็อตฟิล์มมันนั้นออกมาแล้วก็เงียบหายไปนานแล้วก็อยู่ๆก็มาทำเอาปีนี้เลย ใช่แล้วก็พูดถึงเรื่องตัวโมดีกว่าคือโอเคตัวนั้นก็จากดูตรงส่วนชุดเกราะก็ดูเท่ดีอยู่หรอกกับตัวเดสเนาะดูสมส่วนขึ้นอะไรขึ้นตามดีไซน์ใหม่ให้มันเข้าให้มันเขาเรียกอะไรดูproportion ดูสมส่วนดูเป็นธรรมชาติขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็แต่เห็นได้ข่าวว่าดีไซน์ผิดนะไอ้ตรงอาวุธอะอะไรนะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นปืนปลายหอกอะการแลนด์เหรอไม่รู้เรียกตามบอกอะไรนะมอนฮัน การแลนด์เรียกว่าแลนด์วอลเตอร์ไม่รู้เลยเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละก็ปกติมันจะต้องมีส่วนไก่มันเขาไม่ได้ใส่ไก่มาให้ ก็ทำไมไม่ใส่ไก่มาให้วะดีไซเนอร์ตั้งแต่ช่วงหลังๆมาผมว่าถ้าผมเป็นคนกำหนดดีไซน์หรืออะไรอย่างนี้นะหรือว่าเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นดีไซเนอร์หรือว่าเป็นทางแบบเป็นบอร์ดหรือเป็นอะไรเงี้ยผมว่าผมมีสิทธิ์ไล่ออฟนะมีสิทธิ์ไล่ออกเหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวท่าโพสบางคนบางทีก็เหมือนไม่มีเซนส์ในการโพสท่าเลยหลายทีนะผมเห็นเรื่องแบบส่วนถ้าพูดถึงทัพอื่นนะพูดถึงมารีนอะไรเงี้ยโพสท่าได้แบบพี่เรียกท่าไม่เท่เลยวะนั่นแหละก็ออกแบบมาแล้วแบบถ้าไปดูจากทางส่วนอื่นด้วยแบบทางฝั่งญี่ปุ่นบ้างทางฝั่งประเทศอื่นบ้างผมเห็นสำหรับสาย enjoyer จริงๆนะคนที่เขาไม่ได้แบบไม่ได้สนรอไม่สนอะไรแบบสนใจเรื่องเฉพาะแบบเป็นโมเดลเลอร์เพ้นสีหรืออะไรอย่างนี้ใช่ป่ะล่ะหลายคนเขามองข้ามไปนะแค่เฉพาะสายเพ้นสีหรือว่าไม่ได้สนรออยู่แล้วคือคำตอบคือมันไม่เท่จริงๆนี่แหละก็คือเขาก็ข้ามประเด็นนี้ไปเลยครับมันก็มีทางเขาก็มีรีวิวกันนะเขาก็พูดกันเขาก็ชุดเท่ดีอะไรอย่างนี้แต่พอพูดถึงส่วนแบบส่วนหัวหรือว่าส่วนหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยคือคัสคือคัสโตเดสจริงๆก็เรื่องเรื่องใส่หมวกไม่ใส่หมวกเนี่ยผมว่าคนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะใส่หมวกอยู่แล้วนะไม่คิดว่าไม่มีใครที่จะถอดเอาตัวหัวไม่ใส่หมวกยกเว้นตัวพระเอกเขาอะคอนสแตนตินป่ะคอดอไม่รู้ดิจำชื่อไม่ได้จำชื่อผิดไม่รู้โทษทีนะเนี่ยตัวพระเอกอะจากที่ข้อมูลที่ผมรับมาจากอีกฝั่งบางฝั่งที่เขาบ่นหนักๆที่เขาด่าหนักๆก็เป็นเรื่องของความว่งในบริษัทนั่นแหละมั้งที่อยากจะยัดเยียดอะไรอย่างนี้ออกมาใช่ป่ะล่ะก็อย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นๆว่ามันอะไรแบบนี้มันรู้สึกมาตั้งแต่2014-15แล้วบอกตามตรงว่ามันก็ไม่ได้เฮลซี่กับอะไรเลยแล้วก็ถ้าถามเนี่ยคือเป้าหมายของการใส่คัสตด้วนอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเนื้อเรื่องเปลี่ยนรายละเอียดเปลี่ยนดีเทลขึ้นมาแบบเนี้ยคือเขาก็มีเป้าหมายเนาะเป้าหมายเขาก็มีอ agenda ของเขาซึ่งบอกตามตรงว่าโดยส่วนคนปกติเขาไม่อินกันอยู่แล้วเนาะของพวกเนี้ยใช่ป่ะล่ะมันจะเป็นเป้าหมายของสายโวล์กสายชูป้ายพวกเนี้ยซึ่งตรงนี้เล็กมากเลยตรงพวกนักเรียกร้องทั้งหลายทั้งแหล่ซึ่ง
โดยคนหาเช้ากินค่ำมันก็ไม่ได้อินด้วยอยู่แล้วนะอะไรต่างเงี้ยเล็กมากกับตรงนี้โดนป่าวะได้ปะได้โอเคแล้วอย่างที่ว่ามันเป็นบอยมาทีเรียลจ๋าๆมาตั้งแต่แรกแล้วอยู่พวกนี้เขาก็จะมาแต่งในเรื่องใหม่ให้เราเพราะว่ามันเขาอย่างที่ผมเช็คมาเขาบอกพวกครีเอเตอร์รุ่นบุกเบิกรุ่นพ่อก็จากกันหมดแล้วเขาไม่อยู่กันหมดแล้วแยกย้ายกันไปก็บริษัทมันก็ไม่เหมือนเดิมเหมือนที่แฟนรุ่นพ่อเขาเอนจอยกันมาพี่ๆเขาเอนจอยกันมาแล้วก็หลายคนก็แยกย้ายกันคนที่เล่น Warhammer หลายๆคนก็แยกย้ายเททับกันพอสมควรคือ Warhammer มันก็ไม่ได้ถามบอกตามตรงมันก็ไม่ได้บูมเวอร์วังอะไรอย่างนี้ผมก็เพิ่งรู้จักไม่นานนะทั้งที่มันมีมานานมากเลยนะเห็นมันผ่านแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรอย่างนี้แล้วมันเพิ่งมาบูมหนักขึ้นมาอีกทีหนึ่งถ้าจำไม่ผิดที่ประมาณปีอะไรวะตั้งแต่2010 18 19ป่ะตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ไม่ค่อยรู้เรื่องมันผมเคยเห็น Warhammer เห็นรู้สึกเป็น Imperial Knight มั้งเห็นในหน้าเว็บนานแล้วตอนที่แบบเป็นพวกเว็บของเล่นเมื่อก่อนแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้อะไรอีกแล้วก็เพิ่งมาได้เห็น Warhammer กันจริงๆเมื่อประเทศเราเริ่มมีช็อปมีร้านมีอะไรอย่างนี้นั่นแหละแล้วผมก็ได้รู้จักกับ Warhammer โดยบังเอิญช่วงประมาณนั้นแหละครับอันนี้มันทำให้หมุนแขนไม่ได้ด้วยนะโอ้โหอันนี้แขนต้องบังคับฟิกฟิกด้วยเนี่ยโอ้โหแขนฟิกอีกตรงส่วนนี้ฟิกโอเคเพราะมันยังไม่ติดกาวแล้วกันไว้ก่อนเดี๋ยวตรงลูกตุ้มต้องติดเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงดึงเพิ่งได้ตัวเดียวเป็นอันนี้เป็นลูกตุ้มลาก2 อันหัวกะโหลกแล้วก็เสียบเข้าไปใช่ไหมเสียบตรงนี้เสียบได้ลืมขายข้างไม่น่านะไม่แปลก23นี่เลยครับผมก็นั่นแหละผมก็รู้สึกเห็นด้วยกับที่แฟนรุ่นพี่รุ่นพ่อเขาบ่นกันหัวร้อนกันอยู่แต่ว่าผมก็ไม่ได้หัวร้อนอะไรตามเขาหรอกแต่ว่าเข้าใจว่าคือทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้นั่นแหละก่อประโยชน์อะไรแล้วทางพวกทีมงานที่เขายัดเยียดใส่อะไรอย่างนี้เข้ามาเนี่ยเขามีปัญหาอะไรนักหนากับการที่จะต้องเปลี่ยนอะไรเขาเรียกเปลี่ยนรายละเอียดเปลี่ยนเนื้อเรื่องเข้ามาปรับนู่นปรับนี่ซึ่งผมรู้ว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้ตั้งความว่วงเหล่านี้มาตั้งแต่ช่วงนั่นแหละก่อนหน้านะในทั้งหนังทั้งวงการบันเทิงสื่อแล้วก็หลายๆอย่างอะไรอย่างนี้และผมยังไม่พูดในตรงนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมพูดเกี่ยวทั้ง Star Wars หรือว่าStar Trek ด้วยหรือว่าอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับเพราะว่าผมก็น่าจะรู้สึกไม่ต่างจากเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่มัน
เหล่าแฟนบอยที่เราทุ่มเทใจกับผลงานเหล่านี้คือผมก็ผมแค่เป็นระดับ enjoyer ครับยังไม่ถึงขั้นแบบสาย enjoy ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าเป็นแฟนบอยหายใจเข้าออกเป็น Warhammer อย่างเดียวแบบยังไม่ได้เป็นคอแฟนแต่ก็ชอบครับ Warhammer ผมก็เป็นยูนิเวอร์สที่น่าสนใจความธีมของมันแล้วก็อะไรอย่างนี้ผมก็ enjoy มีมครับแต่ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบว่าจะขำจี้โปกหาอะไรถึงขนาดนั้นก็แค่ก็จะโลคีสบายๆกับขำไป enjoy ได้ด้วยอะไรอย่างนี้ซึ่งบอกตามตรงว่าเห็นใจแล้วก็รู้สึกเศร้ากับผลงานต่างๆมากมายที่โดนค่านิยมโมเดิร์นเหล่านี้ที่เรียกว่าค่านิยมโมเดิร์นมันไม่รู้ ค่านิยมแปลกๆเหล่านี้มายัดเยียดเข้ามาในผลงานทั้งที่ทำไมถึงไม่ครีเอทผลงานของทางฝั่งตัวเองไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ปะล่ะผมเห็นก็เห็นตั้งหลังพวกคือผมไม่เสพอยู่แล้วพวกสายวายอะไรผมไม่ใช่อะผมก็เป็นชายแท้ธรรมดาคนหนึ่งซึ่งเห็นใจนี่แหละที่พวกรุ่นพ่อรุ่นพี่เขาอินเวสกับ Warhammer มาเนิ่นนานและหลายคนก็แบบว่าคือก็วางมันลงไปอะไรอย่างนี้ผมยังไม่ได้เข้าใจเรื่องระบบหรือกฎของเกมเท่าไหร่แต่ว่าก็เห็นว่าก็ปรับมาเยอะเหมือนกันอะไรอย่างนี้สนุกมากสนุกน้อยแค่ไหนผมก็ยังไม่รู้นะแต่ว่าผมก็ค่อยๆลองเล่นดู Warhammer ผมว่าน่าสนใจครับลองเล่นดูเพื่อนๆมีใครสนใจลองทักลองคุยกันได้ครับผมยังเป็นchannel กิ๊กี้ channel กุบดุกดุยที่ไม่ได้มีอะไรมากเป็นคนยืดช้าๆครับไม่เงียบๆไม่ได้เอะอะไรออกจะแนวเขาเรียกอะไรเหมือนอะไรนะเขาเรียกอะไรคอมมิโชคุยไม่เก่งสายพุ่นคุยได้หมดครับทั้งทางอนิเมะแล้วก็มีเดียอะไรอย่างนี้เรื่องทั่วไปได้หมดครับไม่ปิดกั้นไม่เขาเรียกอะไรไม่ถือไม่อะไรสบายดูได้ขาใส่ยังไงขาติดอย่างเงี้ยขามีสายอะไรด้วยเนี่ยเอาแต่เข้าช่วงพอดีโอเคมีสายอะไรด้วยเนี่ยกาวผมใช้กาวของนะใครถามวะ ผมใช้กาวทำมิยาธรรมดาครับแต่ว่าไอตรงนี้นี่มันหักแล้วผมตัดออกอะไรวะนี่ตรงส่วนขาที่ผมควรติดกาวพลาสติกอย่างนี้ไปเลยดีเพราะว่าหรือยังไงดีไม่เป็นไรมั้งแต่ผมใช้กาวขาวกาวสีขาวรู้สึกว่ามันตัวสีขาวมันละลายช้าซึ่งก็นั่นแหละนะผมพูดอะไรไม่ได้มากผมก็เห็นใจพวกแฟนๆรุ่นพี่รุ่นพ่อแล้วแหละที่ว่าเห็นของที่ตัวเองรักมานานมาเจออะไรแปลกๆแบบนี้เนาะก็อย่างที่เขาบอกครับโหวตได้กระเป๋าตังค์เราก็พอใจมากก็ว่าไปไม่พอใจก็ว่ากันเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ครับเพราะว่าใช่ไหมคือมันตั้งแต่สมัยก่อนมัน
Space Marine เขายังเป็นเขาเรียกก็จะเป็น Space Marine เฉยๆแล้วพอช่วงปีที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมตอนนั้นผมยังไม่ได้มาเล่นนะผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อเมื่อก่อนเป็น Primaris มันเป็น Space Marine เฉยๆก่อนแล้วค่อยมี Primaris ขึ้นมาอะไรอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่ามีเสียงบ่นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่พอใจจากแฟนๆรุ่นแรกรุ่นเดอะมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้าตั้งแต่นั้นแล้วก็อะไรอย่างนี้แต่ว่าผมก็ด้วยส่วนตัวผมว่าSpaceตัว Primaris ก็ไม่ได้แย่แต่ว่าก็แต่ว่ามันก็น่าจะเสียเขาเรียกอะไรจากคนที่ถ้ามองผมก็ไม่รู้นะแต่ถ้ามองจากคนที่เขาเสพมานานแล้วก็อยู่มานานก็น่าจะแบบมันเสียเขาเรียกอะไรเสียความคลาสสิกเสียความนี่ไปบ้างแล้วสมัยก่อนมันก็มีอาวุธมีเกียร์แบบสมัยนั้นใช้แล้วก็อยู่ก็ให้เลิกใช้ไปเยอะเหมือนกันโมบางตัวก็ไม่มีใช้แล้วอะไรอย่างนี้จากที่เขาว่ามาเห็นใจครับก็โดยส่วนตัวก็ให้กำลังใจเพื่อนๆก็ enjoy อะไรได้ก็ enjoy กันต่อไปถ้าไม่พอใจก็ถึงวันนั้นก็นอนเล่นมือถือ ได้มั้งเขาเอาคนสายเป็นเอามากมาทำงานในองค์กรเยอะเนาะช่วงหลังๆสายคนจบสายศิลป์นี่เหมือนไม่ได้จบสายศิลป์มานะเหมือนจบสายแอคทิวิสต์มาหรือเปล่าวะใช่ไหมไม่ได้แบบคุณไม่ได้มีใจรักในตัวงานแบบสมัยก่อนเพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็เห็นด้วยกับการแสดงความคิดเห็นพอสมควรนะเพราะว่ามันสำคัญถ้าหากเราโดนปิดปากไม่พูดอะไรเลยมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่มีฟรีสปีดแล้วอะหัวร่วงไม่ได้ละเดี๋ยวหลังๆผมว่าผมจะลองเดี๋ยวเอากันดั้มมาต่อบ้างแล้วก็ลองคุยเรื่องประเด็นของกันดั้มบ้างครับก็อย่างที่ว่าก็ถ้าอยากให้ผมคุย Star Wars หรือว่าคุยอะไรอื่นๆด้วยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนหรือถ้าอยากให้ผมแบบจัดหนักบนเต็มที่เลยอะไรอย่างนี้ก็เอาก็ได้ครับเดี๋ยวผมว่าเขาเรียกอะไรเป็นตัวชนตัวเพราะว่าผมรู้ว่าเพื่อนๆหลายคนก็อยากพูดแต่ว่าขี้เกียจพูดใช่ไหมแล้วถ้าอยากให้คนช่วยคุยช่วยออกตัวอย่างเงี้ยประเด็นสำคัญอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะดีโอเคครับก็เพลง Marine Heavy Weapon ครับก็ขอบคุณที่รับชมก็กดไลค์ Subscribe ติดตามครับก็เดี๋ยวทำเวอร์ชันภาษาอังกฤษ for English I will try to translate next time and 日本語も後でなんとかまあ翻訳しようと思いますก็ฝากchannel ด้วยครับก็ไว้ว่ากันประมาณนี้เพลงมารีนแขนยังไม่ได้ติดกาวเดี๋ยวก็ Heavy Weapon 1 ตัว1 ชั่วโมง โอเคครับไว้ว่ากันครับสวัสดีครับ For the great grandfather